อมาชิมหน่อยเธอมาชิมหน่อยเร็วชิมหน่อยเนาะชิมเยอะๆได้เปล่าอันนี้พริกแกงปั่นเองนะข้างไหนหลังลงไปจะเป็นไงพริกแกงปั่นเองครับชิมน้ำก่อนนะต้องซื้อเขาแล้วยังภาวนาไม่ซ้ำใช่ไหมเสียมีดีสาสวัสดีครับ Make it easy กลับมาเหมือนเคยแล้วโอ้โหฉุนมากเลยอันนี้สุกัญญาเตรียม พริกแกงฮะโขลกเขาเรียกปั่นเองเลยครับไม่โขลกด้วยใช้วิธีการปั่นเองคือไปเปิดดูในตู้เย็นแล้วปรากฏว่าพริกแกงที่มีอยู่นะหมดอายุดังนั้นเราก็ทำเองเลยละครับมันอาจจะไม่ได้แซ่บเหมือนอย่างที่เขาทำขายแต่ว่ามันก็ได้มาจากของสดที่เราทำเองนะง่ายๆนะมีเครื่องปั่น1เครื่องเราก็ทำได้เองเลยครับไม่ต้องเรื่องเยอะนะครับผิวมะกรูดไม่มีเราใช้ใบเลยฮะปั่นไปด้วยกันเลยก็ได้กลิ่นหอมอยู่นะเนี่ยนี่คือพริกแกงนะครับวันนี้ทำอะไรเมนูสำหรับ make it easy มัน easy มากๆเลยขนาดพริกแกงเขาว่ายากๆก็ยัง easy เลยนะครับพริกแกงเผ็ดหาดูได้ตามสูตรต่างๆทั่วไปนะครับว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างแล้วก็เอาของสดที่มีอยู่ในตู้เลยครับเครื่องต้มยำเรามีติดบ้านอยู่แล้วใช่ไหมล่ะมันก็ใช้อันนั้นแหละครับแล้วก็มีพริกแห้งครับปั่นเลยได้พริกแกงมาใช้วันนี้มีปลาอยู่เพราะฉะนั้นจะทำชูชีใช้พริกแกงปั่นเองเลยครับได้อยู่สีไม่แดงมากแต่ว่าหอมไปลุยกันเลยจำเลยใช่ไหมส่วนผสมของเราวันนี้มีอะไรบ้างมีนี่ปลาที่เรามีอยู่นะเป็นปลาซาบะนะครับแล้วก็น้ำกะทินะครับซึ่งเอาออกมาจากกล่องนะครับยังไม่หมดอายุครับผมเราก็จะปรุงรสด้วยโขลก3เกลือนะวันนี้มันออกมาเป็นยังไงไม่รู้ล่ะแล้วก็มีพริกแกงที่เราปั่นเองเมื่อตะกี้นะครับมันช่างหอมหวนเสียเหลือเกินเดี๋ยวจะลองดูซิว่าแต่ว่าชูชีเสน่ห์ของเขาอยู่ที่ไหนรู้ไหมฮะนี่ใบมะกรูดซอยสิครับโอเคเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับเตรียมเรียบร้อยทีนี้อาหารต้องมีทั้งรสชาติกลิ่นแล้วก็หน้าตาด้วยนะฮะโรยใบมะกรูดแล้วก็เราก็จะมีพริกเม็ดเล็กๆสีแดงๆสีเขียวๆนะครับโรยหน้าเขาหน่อยใส่นมลงไปนะครับแล้วเราก็เอาพริกแกงที่เราทำไว้นะครับอยากใส่พริกแกงเยอะแค่ไหนใส่ไปเลยเนี่ยมันไม่เผ็ดหรอกครับเนี่ยเพราะว่าดูจากสีแล้ว แต่มันจะได้ความหอมครับใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับโอ้สีโอเคเลยนะนี่สีออกเหลืองๆนะครับเราจะลองใส่โขลก3เกลือลงไปนะครับเพื่อเพิ่มรสชาตินะครับโดยประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะครับ
ชูชีจะมีรสชาติหวานนิดๆนะครับใส่น้ำตาลลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับก่อนอย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับค่อยๆไปทีละหน่อยนะครับลดไฟลงเหลือ1,600พอไม่งั้นมันจะกะทิเวลามันเดือดมากๆมันจะจับตัวเป็นก้อนนะครับโรยน้ำปลาครับผมเพื่อความอร่อยนะครับจริงๆน้องใส่เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรช่างมันครับอะไรก็ได้ที่เป็นความหวานใส่ลงไปเลยมันเริ่มจะปุดปัดแล้วนะครับปุดปัดแบบนี้ก็ได้เลยเอาปลาลงไปปลาหยอกลงไปเลยครับเฮ้ยเนื้อปลาสุกเร็วมากนะครับหอมแล้วเราก็โรยมะกรูดลงไปนะฮะขณะที่มันหอมที่มันร้อนๆนะครับจะหอมมากอุ๊ยแล้วก็เอาพริกโรยหน้าหน่อยหนึ่งอาฮะแล้วนี้เราก็จะชิมหน่อยสิครับ ว้าวอร่อยมากเลยครับอร่อยมากๆเลยครับเธอนี่ไว้ใจได้จริงๆว่ะอร่อยจริงๆครับบอกเลยว่าพริกแกงนะครับถ้าไปหาซื้อมันแพงมากเนี่ยปั่นเองเลยครับที่บ้านเราไปดูสูตรเอาแล้วก็เราเก็บเครื่องต้มยำมาไว้แบบนี้ครับชูชีทำง่ายกะทิเป็นกะทิน้ำก็ได้เป็นกะทิผงก็ได้ผสมเล็กน้อยเองนะฮะไม่ถึงครึ่งกิโลเองหุยอร่อยจะว่าเห็นสีไม่แดงแต่ร้อนแรงใช้ได้แถมมีกลิ่นรากผักชีกับพริกไทยอยู่ในนี้ด้วยอุ้ยอร่อยคือบอกแล้วว่าครัวอีซี่ต้องอีซี่จริงๆนะถ้าไม่อีซี่นี่ทำไม่ได้จริงๆนะสุกัญญาพอเปิดตู้เย็นไปปั๊บแล้วปรากฏไม่เจอพริกแกงเนี่ยพริกแกงหมดอายุจริงๆแล้วเซ็งเป็ดมากเลยนะแต่เราก็ไม่นั่งคิดเดี๋ยวนะครัวอีซี่ทุกอย่างมันต้องอีซี่สำหรับเราสิก็เลยมีพริกแห้งอยู่แล้วจัดเลยครับง่ายๆเช่นนี้มีปลาก็ได้หรือจะเป็นชูชีเนื้อไก่ก็ได้นะครับขอบคุณมากที่ติดตามชมรายการง่ายๆแบบนี้นะฮะแล้วคุณจะรู้ว่าในครัวของคุณเนี่ยมีเพื่อนอย่างครัวอีซี่ของเราเป็นเพื่อนมันช่างง่ายเช่นนี้นะก็ขอบคุณมากที่มาคอมเมนต์ไว้ขอบคุณที่ติดตามแล้วถ้าเป็นไปได้ช่วยกันแชร์ก็จะทำให้คลิปมีคุณค่ามากขึ้นนะครับมีการเปิดการมองเห็นมากขึ้นนะครับซอสของน้องพรทุกๆอันการันตีโดยใช้เพียงแค่นิดหน่อยเสริมรสชาติของอาหารของคุณได้อร่อยจริงๆครับขอบคุณมากพระเจ้าอวยพรทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงครับท้ายลองเนี่ยอร่อยจริงสมุนไพรล้วนๆเลยสุดยอดเธอ